สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาซ่อมรองเท้าแตะอีหนีบนะครับนี่ครับรองเท้าแตะอีหนีบขาดนะครับก็ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาสำหรับคนที่ใช้รองเท้าแตะอีหนีบนานๆนะครับก็จะมีการชำรุดตรงหูหนีบนะครับเนี่ยครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอการแก้ไขนะครับเพื่อให้ใช้รองเท้าอีหนีบต่อไปได้นะครับก็คือหาเชือกผ้านะครับหรือว่าจะเป็นเชือกผูกรองเท้าก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเชือกวิเศษของลาบานูนก็ได้นะครับแล้วก็เอาเชือกผ้ามาจับทบกันนะครับนี่ครับแล้วก็เอาไปคล้องตรงหูหนีบนะครับแล้วก็ข้ามมาลอดใต้หูหนีบนะครับไปทางซ้ายแล้วก็มาทางขวาปลายด้านหนึ่งไปทางซ้ายปลายด้านหนึ่งมาทางขวานะครับจากนั้นก็เอามารวมกันนะครับแล้วก็ทำให้มันเล็กๆนะครับเพื่อที่จะได้ยัดเข้าไปในรูหูหนีบนะครับก็ยัดลงไปเลยนะครับลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ดึงออกมาทางด้านใต้พื้นรองเท้านะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จับดึงให้ตึงๆนะครับเอาแค่ตึงมือนะครับดึงปลายเชือกทั้งสองข้างให้พอตึงมือนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจากนั้นก็ผูกมัดปมนะครับนี่ครับสัก3 รอบนะครับผูกมัดปมสัก3 รอบหรือว่า4-5 รอบแล้วแต่ความสะดวกของท่านเลยก็ได้นะครับปมตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่จะไปกันไม่ให้เชือกหลุดนะครับเนี่ยครับล็อกเอาไว้ถ้าผูกแล้วปมมันยังเล็กอยู่ก็ผูกให้ปมมันเต็มกับร่องรูหูหนีบเลยนะครับจากนั้นก็ไปเอากรรไกรมาตัดเชือกปลายเชือกทั้งสองข้างออกนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ครับก็ลองใส่ดูนะครับนี่ครับเดินหน้าสบายเลยนะครับเดินได้อย่างสบายเลยนะครับเดินถอยหลังก็ได้นะครับนี่ดูครับเดินหน้าสบายเลยเดินถอยหลังสบายเลยนะครับไม่มีหลุดเลยนะครับสุดยอดไหมล่ะครับแถมควงได้อีกนะครับดูดิควงไม่หลุดเลยนะครับดูครับสุดยอดไหมโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ